นายกนะครับตอนนี้ครับถึงหลังเริ่มครับนาทีแรกยิงเสมอครับ1-1ครับเจ้าแก๊สนครศรีธรรมราชแมตช์พิเศษที่ชัยภูมินะครับสกอร์1-1ครับบอลทุ่มมาที่ฝากอล์ฟครับขบดลยัดมาลูกนี้อะไรอ่ะกรรมการเป่าฝั่งเป่าหรือตดเลยตดยังดังกว่าเหลือเชื่อเอาสนุกสนานนะอย่าไปซีเรียสนะกรรมการฝั่งโน้นเพิ่งได้ยินเสียงนกหวีดเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เบามากเลยเจ้าแก๊สโตกลับมาจ่ายเผื่อลูกนี้เราแตงแยกเที่ยวแล้วชิดแทงเราก็ไปครับแหมโดนล็อกออกไปแล้วแทงขยันครับตามมาบล็อกเอาไว้แทงเข้ากลางมาลูกนี้แตะลงไปยังพอไม่ได้อยู่ครับสีสมกรเปลี่ยนมาที่อัคนีทันไหมทันครับแบบนี้ครับอัคนีไม่ทันครับแหมแรงไปหน่อยบอลมันเด้งครับไปมาไปผ่านเจ้าแก๊สครับก่อนจับบอลไม่ดีจังหวะแรกยังไหลมาแตงกิ้วแทงลุดมาลูกนี้โอ้มายาวไปหน่อยเดี๋ยวมากครับผู้สาประตูเจ้าพ่อเขียงหมูหรือว่าเจ้าพ่อซีอิ๊วขาวบอลยังอยู่ที่ซัปเปอร์เลเต้เจ้าแก๊สไปแล้วต่อเจ้าแก๊สลงมาเจ้าแก๊สมองแล้วเปลี่ยนมาลูกนี้โดนขวางเอาไว้แล้วก็บอลกิ้งออกข้างหลังครับเป็นคอร์เนอร์แบตเหลือ5%เปิดเปลี่ยนเข้ามาไม่ถึงเจ้าป้อมครับอุปกรณ์ไม่ผ่านโมซัมบิกแล้วแม่แต่ลงไปใส่ขวาใครไม่หน่อยแบตหมดว่ะแบตเหลือ4%นะทุกคนป้อมล็อกลูกนี้เจ็บฮะโอ้กุศินไม่ได้ให้ไปจุดโทษครับผมตรงนี้เจ็บที่แขนหรือเปล่าเจ้าป้อมเจ็บนะฮะน่าจะเป็นแผลเก่าที่แขนครับกุศินไม่ได้เป่าให้ฟาวล์นะกระตุ้มคืนมาให้ครับเจ้าป้อมกับคดีขอบคุณครับไปต่อฮะ
งไปเจ้าแกแย่งไปได้ในวันนี้ไม่ทันเลยปนวัตรคิวหลบมาหนึ่งคนคิวมองเสื้อมันเหมือนกันนะตาลายนะตาแตงบอกตาลายนะแต่วันนี้ thank you thank you ยองระบาย thank you ไปเองดึงจังหวะ thank you เปลี่ยน2-2ลูกนี้มาไม่ถึงอันนี้ครับอุ้ยตรงครับโอ้เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะบ้านสกอร์1-1นะครับสุภกรนี่โอ้แข็งแรงครับโมซัมบิกดักได้อยู่ฮะเปลี่ยนมา2-2เอาละหลุดมาจังหวะนี้นพดลขวางอยู่ไม่ได้บอลออกหลังครับเจ้าแก๊สพาบอลขึ้นมามองให้ดีนะเพราะเสื้อเหมือนกันนะที่บางทีส่งช้าๆเพราะเสื้อมันเหมือนกันนะกลัวส่งผิดอัคนีแม่โดนล้วงจังหวะนี้โดนล้วงแม่โดนแม่แก้ไขมาสวยครับสับปะเลเต้สับปะเลเต้นี่จะเป็นผู้ใหญ่นะครับจะเป็นรุ่นประชาชนเจ้าแทงดักได้สวยครับแทงเป้ามาแม่ตรงนี้ไม่ถึงครับแล้วก็ยาวออกหลังไว้จังหวะนี้นี่ดูผู้สาวประตูสับปะเลเต้โคตรเหนียวนะเห็นหุ่นอย่างนี้นะบอกให้เลยครึ่งแรกนี่เซฟเยอะมากเลยใช้อยู่สนามค่อนข้างยาวนะครับยาวแต่ไม่กว้างนะยาวจากประตูฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งมันยาวมันไกลแต่ช่วงจากซ้ายไปขวาเนี่ยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ไปต่างกันกาแฟตัดได้สวยเอามาเอาเจ็บโอ้ผู้สาประตูครับออกมาจังหวะนี้เกือบผิดนะเล่นสั้นนะอัคนีแหมวันนี้ลูกไฟยังไม่ทำงานครับเจอแดดแผดเผาอยู่มาดิตังคิวกัปตันมองแล้วเล่งไม่ได้ครับเพราะว่าตาลายครับมองต้องชัวร์ครับกาฟีให้มันยาคณียังถึงเกมบุกอยู่ฮะยังลุกเจาะไม่เข้าครับโดนผลักแล้วลูกนี้ยังอยู่ครับไอ้วันนี้เจ้าแก๊สมองแก๊สไหลสั้นๆมาดิตาแตงเหยียบแล้วดึงแล้วไฟมาลูกนี้โดนเบียดแล้วก็โดนล้วงเจ้าแตงยังล้วงกลับมาได้เจ้าซีครับจิมที่บอลไปแล้วเจ้าแตงตัดได้ฮะเจ้าซีแล้วจิมที่บอลมาลูกนี้แหมผู้สาประตูรับเอาไว้ได้ฮะไม่รู้จะให้ใครครับเสื้อมันเหมือนกันนะกลัวส่งพลาดอ่ะนะเสื้อลายคล้ายๆกันนะปีเข้าไปเอาแล้วจะป้อมสุภกรยกมาจังหวะนี้โอ้โหป้อมตามคือไม่ถึงนะครับก็เลยหลุดมาที่โมซัมบิกตัดมาที่บอลโอ้ลูกนี้จิ้มที่บอลครับนี่ฮะกลายเป็นคอนลูกทุ่งมากแมตช์จะหมดแล้วนะเชิญพี่เขาก่อนเพราะว่าพี่ก็ต้องใช้เหมือนกันทำไมบ้านโอเคเดี๋ยวได้แค่นี้นะหมดแล้วไปก่อนบ๊ายบายขออภัยด้วยที่ถ่ายไม่จบไปดูช่องอื่นก่อนขอโทษทีจบ
Gaya.จบเกมนะคะหมอนทองชนะไป2-1นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะบางช่วงบางตอนเสียงขาดหายไปนะคะผิดพลาดทางเทคนิคนะทุกคน